ประภาบุญนาถนะคะปัจจุบันอายุ67นะคะเป็นข้อเข่าเสื่อมเนี่ยก็รักษามาทุกวิถีทางไม่ว่าโรงพยาบาลไม่ว่าหมออะไรสารพัดหมอนวดหมอแผนปัจจุบันหมอโรงพยาบาลเราทำงานอยู่พอตกบ่ายเข่าบวมแล้วมันเป็นงั้นอะแทบทุกวันกว่าจะกลับกว่าจะเลิกมันต้องเย็นมืดใช่ไหมเราจะรอถึงมืดเราไม่ไหวปวดไม่ไหวเป็นงั้นทุกวันยากินก็กินยากินยาปวดยากินยาทาเดี๋ยวทุกอย่างที่ว่าคือไม่ทิ้งการรักษามาตลอดแล้วก็เป็นคนชอบเที่ยวไปถึงไหนถึงการขึ้นเขาลงห้วยลงน้ำลงทะเลไปหมดไปทั้งที่ปวดอ่ะเป็นคนชอบถึงปวดก็ไปใช้ซัพพอร์ตซัพพอร์ตได้ดามเหล็กด้วยนะสองข้างเลยดามแล้วก็รัดขาอีกเอาไอ้ผ้ายืดอ่ะรัดอีกเพื่อไม่ให้มันแล้วก็พวกเวลาเราขึ้นปีนเขาหรืออะไรเงี้ยเข้าไปเราต้องไปได้อ่ะคือข้าไม่ยอมพลาดอ่ะคือไปเที่ยวไหนก็ต้องไปต่างประเทศก็ไปต่างประเทศต้องไปทุกปีไปเที่ยวเวียดนามเข้าพอจะบอกเฮ้ยไม่ไหวแล้วเองเข้าไปเถอะเข้าไม่ไปข้านั่งรอหน้าประตูแล้วกันพออีกปีหนึ่งก็มาเจอเพื่อนของลูกชายผมรู้จักงานของเอฟโก้เนี่ยนะแม่ลองดูไหมคนประกวดเข่าก็ดินดูช่วงระยะคือตอนปวดมันไม่รู้คือปวดเรื่อยตอนหายเราลืมไปว่าเราเคยปวดไงมันไม่รู้ปวดมันหายไว้ตอนไหนคือแบบลืมไปแล้วว่าลืมไปเลยว่าเคยปวดอยู่ใช่ลืมไปแล้วว่าปวดอยู่เพราะมันปวดจนกระทั่งชินไงชินกับการปวดเราหายปวดแล้วนะก็ไปเที่ยวเมืองจีนไปขึ้นกำแพงเมืองจีนสบายเลยที่มันยาวๆนั่น สูงๆนะคะขึ้นบันไดสูงขึ้นแล้วก็ไปเดินในบนกำแพงเมืองจีนซึ่งยาวมากเดินให้เพื่อนก็ผ่านให้ไม่เป็นไรเหรอไม่เป็นไรสบายมากแต่เราก็ไม่เอาหักโหมถึงขนาดว่าเราทำให้เขาลำบากนะทำให้เขาดูไม่ใช่ว่าเก่งแล้วก็เอาสมบุกสมบันเกินไปอย่างนั้นอย่างนี้นะการแล้วหลังจากนั้นก็คือกินมาเรื่อยๆต่อไปแล้วจะการแต่ณเวลาเนี้ยไม่ปวดเลยทานเช้า2เย็น2ประมาณนี้ปัจจุบันนี้ก็คือยังทานอยู่แล้วลดปริมาณลงไหมคะใช่เหลือแค่2ต่อวัน2แคปซูลต่อวันเพื่อไม่ให้การขาดตอนเพื่อมันจะได้ไม่กลับไปเป็นอีกน้ำมังคุดด้วยไหมคะน้ำมังคุดด้วยร่วมด้วยคือต้องใช้ทั้ง2อย่างค่ะใช่ไปไหนมาไหนได้เต็มที่เลยใช่ก็เตรียมแพ็คกระเป๋าจะไปสเปนอีก10กว่าบาทเนี่ยก็จะไปเที่ยวสเปนก็คือเห็นเขาบอกมาว่าเดินเยอะก็สู้ว่ะไหวยังไหวอยู่ยังไหว